สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลเอกสารสำคัญที่กำลังจะกลายมาเป็นมาตรฐานใหม่ในการทำงานของพวกเราครับวันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกสุดๆถึงเรื่อง Safety Observation Procedure 2026 หรือขั้นตอนการสังเกตการด้านความปลอดภัยซึ่งบอกเลยนะครับว่าเป้าหมายของเราวันนี้ไม่ใช่แค่การมานั่งท่องจำเอกสารแน่นอนครับแต่เรากำลังจะมาสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เปลี่ยนระดับกรอบความคิดหรือ mindset ของพวกเราทุกคนที่ปฏิบัติงานหน้างานกันเลยทีเดียวครับพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักผมอยากให้ทุกคนลองจินตนาการถึงภาพนี้ดูนะครับสมมุติว่าพวกเรากำลังตั้งใจทำงานอยู่หน้างานเลยแล้วจู่ๆก็หันไปเห็นเจ้าหน้าที่เซฟตี้หรือหัวหน้างานกำลังเดินถือกระดาษคีย์บอร์ดตรงเข้ามาหาแว็บแรกเลยรู้สึกยังไงกันบ้างครับอึดอัดไหมหรือแอบรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกตรวจตรากำลังถูกจับผิดอยู่หรือเปล่าไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าจะรู้สึกแบบนั้นเพราะความกังวลพวกนี้แหละครับคือสิ่งที่มีอยู่จริงหน้างานและเป็นเรื่องด่วนที่เราต้องมาปรับความเข้าใจกันใหม่ในวันนี้ครับซึ่งนั่นก็พาเรามาสู่ส่วนแรกของวันนี้ครับนั่นคือการเปลี่ยนมุมมองเรื่องความปลอดภัยหรือ changing the safety mindset นั่นเองครับเอาล่ะครับความเชื่อเดิมๆที่บอกว่ากระบวนการนี้คือการเดินตรวจจับผิดเป็นกระบวนการเอาไว้หาเรื่องลงโทษหรือแบบฮั่นแน่ฉันจับได้แล้วนะว่าทำผิดลืมไปได้เลยครับเพราะความจริงก็คือมันคือการพูดคุยแบบ2ทางเชิงรุกทั้งหากครับเป็นการดึงเอาพลังบวกมาใช้พูดคุยแลกเปลี่ยนเพื่อปกป้องแล้วก็สนับสนุนให้ทุกคนทำงานได้อย่างปลอดภัยที่สุดครับฟังดูดีกว่าการโดนจับผิดเยอะเลยใช่ไหมล่ะครับทีนี้ลองมาดูส่วนที่ 2 กันต่อครับกับกฎภูเขาน้ำแข็งหรือ the iceberg rule ทุกคนน่าจะเคยเห็นภาพภูเขาน้ำแข็งใช่ไหมครับยอดที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาให้เราเห็นเปรียบเทียบก็เหมือนกับอุบัติเหตุที่มีการบาดเจ็บรุนแรงหรือถึงขั้นเสียชีวิตไปแล้วแต่รู้ไหมครับว่าสิ่งที่อันตรายและน่ากลัวที่สุดคือมวลน้ำแข็งขนาดยักษ์ที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำต่างหากซึ่งมันก็คือพวกการกระทำที่ไม่ปลอดภัยแล้วก็สภาพแวดล้อมสิ่งเสี่ยงที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ครับกระบวนการสังเกตการของเราเลยถูกออกแบบมาเพื่อพุ่งเป้าไปที่การจัดการไอ้เจ้าความเสี่ยงใต้น้ำพวกนี้แหละครับจัดการมันซะตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่ก่อตัวกลายเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงบนผิวน้ำนั่นเองครับและวิธีจัดการที่ดีที่สุดก็คือสิ่งที่เราจะพูดถึงในส่วนที่ 3 ครับนั่นก็คือการพูดคุยแบบ 2 ทางหรือ two way dialogue เป้าหมายหลักของโปรแกรมนี้มีแค่3ข้อเน้นๆเลยครับข้อแรกสำคัญมากๆคือเราต้องชื่นชมและให้กำลังใจคนที่ทำดีครับใครทำถูกต้องตามหลักความปลอดภัยอยู่แล้วต้องชมครับข้อต่อมาถ้าเจอพฤติกรรมเสี่ยงเราต้องระบุและเข้าไปช่วยแก้ไขอย่างตรงไปตรงมาและข้อที่3คือการดึงทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมครับเปิดโอกาสให้พูดคุยถึงข้อกังวลด้านความปลอดภัยต่างๆฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับแต่การมีส่วนร่วมพูดคุยอย่างแท้จริงนี่แหละครับคือกุญแจสำคัญเลยแล้วเราจะทำแบบนั้นได้ยังไงมาดูส่วนที่ 4 กันเลยครับกับขั้นตอนปฏิบัติ 6 ประการกระบวนการนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับเริ่มต้นสเต็ปแรกจากการสังเกตอย่างปลอดภัยก่อนครับพอสังเกตเสร็จสเต็ปที่2ถ้าเจอคนทำดีให้ชื่นชมการกระทำที่ปลอดภัยของเขาก่อนครับจากนั้นสเต็ปที่3ถึงค่อยเริ่มพูดคุยถึงพฤติกรรมที่มีความเสี่ยงสเต็ปที่4เราต้องมาหาข้อตกลงร่วมกันครับสเต็ปที่5อย่าลืมเชิญชวนให้พวกเขาพูดคุยถึงปัญหาอื่นๆที่อาจจะคาใจอยู่และจบสวยๆด้วยสเต็ปที่6คือการกล่าวขอบคุณครับเห็นไหมครับว่าทุกขั้นตอนถูกออกแบบมาเพื่อความเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกันสุดๆไปเลยครับจุดที่ผมอยากจะขอขีดเส้นใต้หนาๆย้ำกันตรงนี้เลยก็คือสเต็ปที่4หรือการหาข้อตกลงร่วมกันครับเพราะอะไรน่ะล่ะครับก็เพราะว่าความปลอดภัยที่แท้จริงมันเกิดจากการโน้มน้าวใจกันอย่างจริงจังและเกิดจากข้อตกลงที่มาจากความเข้าใจจริงๆไม่ใช่เกิดจากการฝืนใจทำเพียงเพราะหัวหน้ายืนมองอยู่คนเราจะทำงานอย่างปลอดภัยได้ดีที่สุดก็ต่อเมื่อพวกเขาเข้าใจถึงคุณค่าของมันครับไม่ใช่เพราะโดนอำนาจมาขู่บังคับจริงไหมครับซึ่งทั้งหมดนี้นำเราเข้าสู่ส่วนที่5ครับคือการร่วมสร้างพื้นที่ปลอดภัยด้วยกันนี่คือทริคเด็ดๆสำหรับคนที่ต้องไปทำหน้าที่สังเกตการณ์ครับฟังให้ดีนะครับกฎเหล็กเลยคืออย่ายกกระดาษขึ้นมาโจทย์ระหว่างที่กำลังคุยกันเด็ดขาดให้ความสำคัญกับคนมากกว่าเครื่องจักรหรือสิ่งของรอบตัวพยายามชวนคุยให้เขารู้สึกผ่อนคลายให้เร็วที่สุดครับและที่สำคัญให้ใช้วิธีการตั้งคำถามแทนการยืนบ่นหรือยืนสั่งสอนครับเพราะเป้าหมายของเราคือการกระตุกต่อมคิดให้เขาตระหนักเรื่องความปลอดภัยได้ด้วยตัวเองไม่ใช่การมายืนท่องจำตามที่หัวหน้าบอกครับมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยใช่ไหมครับว่าอ้าวแล้วถ้าไปเจอคนที่ทำผิดซ้ำซากหรือจงใจฝ่าฝืนกฎร้ายแรงล่ะจะปล่อยเบอร์หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะครับโปรแกรม Safety Observation ของเราจะคงความสร้างสรรค์และพลังบวกเอาไว้แบบ 100% เต็มครับดังนั้นถ้าเกิดเจอกรณีละเมิดกฎแบบยอมรับไม่ได้จริง
เรื่องนั้นจะถูกแยกออกไปจัดการด้วยระบบระเบียบวินัยอื่นแทนครับเพื่อป้องกันไม่ให้เจตนารมณ์ดีๆของกระบวนการพูดคุยเชิงบวกนี้ต้องมาเสียไปนั่นเองครับ และนี่ก็คือบทสรุปและหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ครับจำประโยคนี้ไว้ให้ดีนะครับเราไม่ได้มาหาคนผิดแต่เรามาเพื่อช่วยกันค้นหาวิธีทำงานที่ปลอดภัยกว่าเดิมถ้าพวกเราทุกคนนำ mindset นี้ไปปรับใช้หน้างานจริงๆการเดินเข้าไปคุยเรื่องความปลอดภัยจะไม่ใช่เรื่องชวนอึดอัดอีกต่อไปครับทีนี้คำถามสุดท้ายก่อนจากกันพรุ่งนี้เวลาพวกเราก้าวเท้าเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติงานพวกเราพร้อมที่จะเริ่มเปลี่ยนการจับผิดให้กลายเป็นบทสนทนาเพื่อความปลอดภัยแล้วหรือยังครับลองเก็บไปคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ